ทีนี้คุณสมบัติถัดมานะครับสำหรับเรื่องของความต่อเนื่องเขาบอกว่าถ้ามีจุด2จุดแล้วเราต้องการเชื่อมจุด2จุดนี้ด้วยเส้นโค้งคำว่าเส้นโค้งคือเส้นโค้งที่ลากเชื่อมจากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่งแบบต่อเนื่องนั่นเองนะครับจุดอันนึงอยู่เหนือเส้นตรงอีกจุดอันนึงอยู่ด้านล่างเส้นตรงนะครับเพราะฉะนั้นเรามีเส้นตรงอยู่อันนี้จุดหนึ่งอยู่เหนือเส้นตรงอีกจุดหนึ่งอยู่ด้านล่างเส้นตรงหรือจริงๆแล้วอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับจุดหนึ่งอยู่ตรงนี้อีกจุดหนึ่งอยู่ด้านนี้นะครับแต่ในตัวอย่างอันนี้จุดเริ่มต้นเนี่ยอยู่เหนือเส้นตรงจุดปลายอยู่ด้านล่างเส้นตรงเขาบอกว่าถ้าเราลากเส้นเชื่อมจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งลากยังไงมันก็ต้องตัดไอ้เจ้าเส้นตรงนี้แน่ๆอย่างน้อย1ทีถูกไหมครับมันการันตีว่ามันจะตัดอย่างน้อย1ทีมันบอกได้ไหมว่าตัดกี่ทีบอกไม่ได้นะครับมันบอกว่ามันจะตัด1ทีแน่ๆมันอาจจะตัด3ทีแบบนี้ก็ได้นะครับแต่ทฤษฎีอันนี้บอกว่าตัดแน่ๆอย่างน้อย1ทีนะครับก็ตัวทฤษฎีบอกไว้แบบนี้ครับบอกว่าถ้าฟังก์ชัน f เป็นฟังก์ชันที่มีความต่อเนื่องบนช่วงปิด a ปิด b และ m เป็นตัวเลขที่มีค่าอยู่ระหว่าง fa กับ fb นะครับ m ตัวนี้ทำหน้าที่เป็นเหมือนเส้นตรง fa ทำตัวเหมือนเป็นจุดเริ่มต้น fb ทำตัวเป็นจุดปลายนะครับเขาบอกเอาไว้ว่าทฤษฎีอันนี้ intermediate value theorem เนี่ยนะครับเขาบอกว่าจะมีอย่างน้อย1จุดที่อยู่ระหว่างปิด a ปิด b แน่ๆนะครับที่ค่าของฟังก์ชันที่จุดนั้นเนี่ยก็คือ fc เนี่ยนะครับมีค่าเท่ากับ m มีแน่ๆนะครับเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกครับว่าเวลาที่เราลากเส้นแล้วเกิดจุดตัดมันจะมีจุดตัดตรงนี้นะครับซึ่งเราตั้งชื่อว่าเป็นจุด c ซึ่ง fc ตรงนี้จะมีค่าเท่ากับ m มีแน่ๆนะครับทีนี้เราก็มาดูตัวอย่างกันนะครับตัวอย่างอันนี้บอกว่าปริมาณของออกซิเจนเมื่อผ่านไป t1 หลังจากที่ทิ้งของเสียลงไปในแหล่งน้ำคาดการได้ตามฟังก์ชันนี้นะครับซึ่ง ft เนี่ยมีหน่วยเป็นเปอร์เซ็นต์จากระดับออกซิเจนปกตินะครับเขาบอกว่าจงแสดงว่า f0 มีค่าเท่ากับ100แล้วก็ f10 มีค่าเท่ากับ75นะครับข้อที่2จงแสดงว่ามีบางช่วงเวลาที่ระดับของออกซิเจนอยู่ที่ 80%แล้วก็ข้อที่3เขาบอกว่าจงหาว่าผ่านไปกี่วันแล้วเนี่ยระดับออกซิเจนถึงอยู่ที่ 80% นะครับเริ่มต้นให้แสดงว่า f0 มีค่าเท่ากับ100เพราะฉะนั้นผมแทนค่าไป f0 ก็มีค่าเท่ากับ100คูณอยู่กับ0กำลัง2บวกกับ10คูณ0บวกกับ100หารด้วย0กำลัง2บวกกับ20คูณ0บวกด้วย100ก็เป็น100คูณ100หารด้วย100ซึ่งก็คือ100นั่นเองนะครับถัดมานะครับ f10 มีค่าเท่ากับ75ลองดูว่าจริงไหมนะครับก็เป็น10กำลัง2บวกกับ10คูณ10บวกกับ100หารด้วย10กำลัง2บวกกับ20คูณ10บวกอีก100นะครับก็จะกลายเป็น100คูณกับข้างบนบวกกันทั้งหมดเป็น300นะครับหารด้วยข้างล่างเป็น400นะครับซึ่งก็เท่ากับ75นั่นเองเนาะข้อที่2นะครับเขาบอกว่าจงแสดงว่ามีบางช่วงเวลาที่ระดับของออกซิเจนเนี่ยอยู่ที่ 80% นะครับก็ 80% ตรงนี้เนี่ยทำหน้าที่เปรียบเสมือนเป็นค่า m ในทฤษฎีนะครับก็ข้อ2นะครับเดี๋ยวเราจะใช้ทฤษฎีอ้างขึ้นมาเนื่องจากว่า f0 เนี่ยนะครับมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ80และ80ก็มีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ f10 นะครับแล้วก็ฟังก์ชัน f เป็นฟังก์ชันที่ต่อเนื่องแน่นอนนะครับเพราะว่าฟังก์ชันตรงนี้เป็นฟังก์ชันเศษส่วนแล้วตัวส่วนเนี่ยไม่มีทางเป็นศูนย์ได้เด็ดขาดนะครับเนาะเวลาของเราตัว t เนี่ยนะครับไม่มีทางติดลบแน่ๆนะครับก็คือเราสนใจเฉพาะ t ที่เป็นศูนย์แล้วก็เป็นเลขบวกเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นฟังก์ชันนี้ต่อเนื่องแน่ๆนะครับเมื่อ t มีค่าตั้งแต่0ไปเรื่อยๆเนื่องจากว่า80เนี่ยมีค่าอยู่ระหว่าง f0 กับ f10 และฟังก์ชัน f นะครับต่อเนื่องบนช่วง0ไปจนถึง infinity ก็จาก intermediate value theorem นะครับก็ทำให้เราสามารถสรุปได้จาก intermediate value theorem นะครับจะได้ว่าจะมีค่า c สักตัวหนึ่งที่อยู่ในช่วงปิด0ปิด10นะครับที่ทำให้ fc ตรงนี้จะมีค่าเท่ากับ80นั่นเองคือถ้าเราไม่ต้องการที่จะรู้ว่ามันมีอยู่ตรงไหนเราก็ใช้ intermediate value theorem ก็จบตอบได้นะครับรู้ว่ามีชัวร์ทีนี้ข้อ3นะครับข้อ3เขาบอกว่าถ้าอยากรู้ว่าระดับของ
ออกซิเจนอยู่ที่ 80% เมื่อไหร่นะครับอันนี้ก็ต้องแก้สมการนะครับงั้นสำหรับข้อ3นะครับอยากรู้ว่าเมื่อไหร่ระดับออกซิเจนจะอยู่ที่ 80% ก็แก้สมการเป็น 80 เท่ากับ 100 คูณอยู่กับ t กำลัง2บวก 10t บวก 100 หารด้วย t กำลัง2บวก 20t บวก 100เนาะก็ตัดเป็นเศษส่วนอย่างต่ำหน่อยนะครับอันนี้ก็จะเหลือ4อันนี้เหลือ5เพราะฉะนั้นถัดมาก็จะได้กลายเป็น 4t กำลัง2บวก 80t บวก 400 เท่ากับ 5t กำลัง2บวก 50t บวก 500นะครับก็แก้สมการออกมาก็จะได้เป็น t กำลัง2ลบ 30t บวก 100นะครับพอถึงตรงนี้ก็ใช้ไอ้เจ้าสูตรกำลัง2สมบูรณ์นะครับ t เท่ากับลบ b บวกลบ square root b กำลัง2ลบ 4a c ส่วนด้วย 2a นะครับเพราะฉะนั้นก็จะได้กลายเป็น30บวกลบ square root 900ลบ400หารด้วย2ก็จะกลายเป็น15บวกลบ5รูท5สำหรับในกรณีนี้เนี่ยนะครับเราเอาเฉพาะค่าบวกเท่านั้นนะครับคำตอบออกมาเป็นที่ 16.18 นะครับกับ 3.82 ประมาณนี้นะครับถามว่าคำตอบไหนจะเป็นคำตอบที่เรามองหานะครับคือจากทฤษฎีเนี่ยบอกว่าจะมีค่า c ที่อยู่ระหว่าง0กับ10นะครับเพราะฉะนั้นค่า c ตัวที่เรามองหาก็เลยเป็นค่าตัวนี้นะครับ 3.82 เนาะก็เขียนสรุปไปนะครับเพราะฉะนั้นระดับของออกซิเจนจะอยู่ที่ 80% เมื่อ t เท่ากับ 3.82 นะครับ